สบายดีอันนี้ก็เป็นห้างพีโมบายเนาะตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์โนเกียหรือว่าข้างศูนย์ไอสตอนเองเนาะคันซิว่าแล้วก็ติดกันกับไอสตอเลยเนาะคือตัวนี้เป็นเครื่อง Galaxy S3 อาการก็คือเนาะแม่นอีนี่บ่หายแต่ว่าโทรออกบ่ได้ลองเบิ่งให้เบอร์ของข้าพเจ้าเองเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนในเครือข่ายเนาะจะเป็นอย่างนี้วันนี้เรามาแก้กันเนาะโดยการใส่กล่อง Z3 ก็คือกล่องนี้เนาะใส่กล่อง Z3 เพื่อแก้นั่นเองเนาะคืออาการนี้น่ะใส่เวลาบ่ฮอด15 นาทีก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วเนาะรอถ่าครับเอาเลยคันมีอาการนี้สิมาโอเคถือว่าสำเร็จแล้วเนาะบัดนี้เรามาเบิ่งกันว่าสิโทรออกได้แท้บ่เราเอาเฮ็ดให้เบิ่งเลยคือห้านเฮานี่จะรับปลดล็อกมือถือทุกรุ่นเนาะว่าจะเป็น Samsung LG HTC Alcatel Huawei อย่างแล้วแต่เนาะ iPhone มาลดคือประเทศแพงๆห้านเฮาก็รับปลดคือว่าไอ้คูดนี่ตอนนี้ใช้เวลา15 วันไอ้คูดเนาะรับรองว่าออกแน่นอนถ้าจ่ายเงินปุ๊บแม่นว่าเอาเครื่องกลับเลยบัดนี้เอามาลองเบิ่งอาการโทรออกบ่ได้เนาะฮัลโหลโอเคขอบใจ